สวัสดีครับพวกก็ช่องเออีกแล้วนะครับนะวันนี้ซ่อมนะครับมาซ่อมนะเป็นงานซ่อมเจ้าโคมไฟ UFO นะครับนะหน้าตาจะประมาณนี้นะครับอันนี้เนี่ยอันดับแรกนะครับเราต้องหาเครื่องมือที่จะมาแงะมันก่อนนะเปิดตัวนี้นะครับนี่นะครับเปิดตัวนี้เนี่ยผมแนะนำเป็นไม้บรรทัดเหล็กนะครับเพราะว่าถ้าใช้คัตเตอร์เนี่ยมันเสี่ยงมากที่จะมันฟุดแล้วเข้ามือเรานะครับเพราะฉะนั้นอันตรายมากเลยนะถึงคัตเตอร์จะสะดวกกว่าก็เถอะครับนะวิธีแงะนะครับแงะเข้าไปนะฮะแงะเข้าไปด้านอย่างนี้นะครับเสร็จแล้วก็ค่อยๆแซะออกนะอันนี้ผมแซะไว้แล้วนะครับนะออกมาหน้าตามันก็จะประมาณนี้นี่ข้างในก็จะเป็นอย่างนี้นะครับนะแล้วตรงนี้เป็นกาวนะเขายิงกาวซิลิโคนไว้นะครับนะกาวจะไม่ให้เราแกะนะครับนะอันนี้เนี่ยผมวิเคราะห์แล้วนะครับอันดับแรกนะครับเรามาวิเคราะห์กันก่อนนะวิเคราะห์นี่วิเคราะห์ยังไงนะครับวิเคราะห์โดยการวัดไฟนะตั้งเล็งไปที่โวลต์นะครับแล้ววัดตรงนี้นะเดี๋ยวผมวัดให้ดูนะครับนี่นะครับนะวัดตรงนี้จะสับขั้วก็ได้นะครับมิเตอร์ตัวนี้สับขั้วได้นะจะมีแรงดันอยู่ที่ประมาณ3โวลต์กว่าถ้ามีแดดนะครับถ้าไม่มีแดดนี้ก็ประมาณ2โวลต์หน่อยๆนี่3โวลต์3.9นะครับตรงนี้ต้องระวังมันหลุดนิดนึงนะครับเดี๋ยวผมเอามายิงดีกว่านะเอามายิงซ้ำไว้นะครับป้องกันมันหลุดเพราะถ้ามันหลุดเนี่ยเรื่องยาวเลยครับขี้เกียจลื้อครับมันต้องลื้อแผ่นขาวๆนี่ออกเพื่อที่จะบัดตีนะฮะเสร็จแล้วไล่มาต่อนะครับมาต่อดูที่แบตเตอรี่นะมาวัดที่แบตเตอรี่ดูนะครับแบตเตอรี่ก็ไล่มาเลยครับนี่นะครับจากแบตเตอรี่มาปึ๊บนี่นะครับมาลบกับบวกเราก็มาวัดดูสิในแบตเตอรี่มีไหมนะในแบตเตอรี่ปรากฏว่ามีแรงดันอยู่นะครับมี3โวลต์กว่าๆนะจริงๆแล้วควรจะถอดออกจากวงจรนะครับตะกั่วของจีนมันจะบัดตีค่อนข้างยากนะมันไม่เหมือนตะกั่วที่เราซื้อมาเป็นสำเร็จนะครับซื้อมาของยี่ห้อนี้นะมันจะบัดตีง่ายตะกั่วที่เขาติดมากับวงจรของจีนเนี่ยส่วนมากมันจะบัดตีไม่ค่อยติดนะครับถอดมาเลยออกด้วยสิละเอียดได้ออกมาแล้วนะครับอันนี้เนี่ยผมสันนิษฐานว่าวงจรนะครับลายปิ้นมันจะขาดหมดแล้วนะครับค่อนข้างจะเปื่อยมาเลยนะครับ เนื่องจากน้ำมันเข้านะนี่ครับมันก็เลยทำให้มันไม่ทำงานทีนี้เราก็ซื้อเจ้าตัววงจรมาเปลี่ยนนี่ครับวงจรนะครับมาพร้อมรีโมทแต่ไม่แถมถ่านนะไม่แถมถ่านจริงๆด้วยนี่นะครับตัวนี้มีเขียนบอกไว้หมดแล้วนะครับบวก B นะลบ B นะครับ S บวก S ลบ S นี่ก็น่าจะย่อมาจากโซลาร์เซลล์นะครับแล้วก็ LED ลบบวก
เราก็ไล่ต่อตามวงจรนี้เลยนะครับแบตเตอรี่นี่พยายามต่อไว้สุดท้ายเลยนะครับอะไรที่เป็นแหล่งจ่ายไฟนะต่อไว้ท้ายๆนะต่ออะไรที่ไม่เป็นแหล่งจ่ายไฟก่อนก็คือเจ้าตัวหลอดไฟ LED นะครับครับมันก็ตีไม่ค่อยออกแล้วก็โซลาร์เซลล์โซลาร์เซลล์ต้องระวังมันช็อตกันด้วยนะครับระวังขั้วมันช็อตกันไฟแบตเตอรี่ก็เหมือนกันนะครับระวังขั้วมันช็อตพยายามอย่าให้มันแตกถึงกันนะแล้วนะครับนี่ไงเสร็จแล้วเอาตะกั่วนะครับเติมลงไปตรงขั้วอย่างที่บอกนะครับพยายามต่อส่วนที่ไม่เป็นแหล่งจ่ายไฟก่อนนะฮะก็ LED นะครับแดงบวกดำลบแต่บางครั้งบางคราวอย่าเชื่อมากนะครับแดงบวกดำลบนี่มันไม่เสมอไปนะแต่นี้คงจะเชื่อได้อยู่แล้วครับบวกต่อไปก็เป็นจากโซลาร์เซลล์ผมขอยิงกาวนี้ก่อนโซลาร์เซลล์ไม่ได้เอาจากแบตเตอรี่ก่อนละกัน
ติดเลยนะครับ เนื่องจากว่าไม่มีไฟจากโซลาร์เซลล์มานะฮะทีนี้ก็โซลาร์เซลล์ลบบวกโอเคเรียบร้อยแล้วนะครับคราวนี้ก็มาทดลองตอนนี้ไฟติดอยู่นะไฟติดอยู่เราหงายแผงปั๊บดับนะมืดปั๊บปิดโซลาร์เซลล์ปั๊บติดโอเคนะใช้ได้ครับเรียบร้อยแล้วนะครับนะก็เรียบร้อยแล้วนะครับโมชั่นก็ใช้งานได้นะนี่โมชั่นเขาครับสำหรับอุปกรณ์และเครื่องมือที่ใช้ในคลิปนี้นะครับสามารถช้อปปิ้งได้ใน Shopee เลยครับสำหรับอุปกรณ์และเครื่องมือที่ใช้ในคลิปนี้นะครับสามารถช้อปปิ้งได้ใน Shopee เลยครับ